เพิ่มรอบอัดฟีดการรวมพลังของรอบและฟีดช่วยให้เราสามารถเพิ่มโอกาสการเป็นผู้ชนะในโลกของการผลิตได้เพิ่มพลังการผลิตด้วยผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ของทังกะลอยทัง GForce Mill ทังกะลอยขอนำเสนอผลิตภัณฑ์สำหรับงานกัดรุ่นใหม่ล่าสุดเพื่อเพิ่มพลังการผลิตของคุณทังไตรทังกะลอยขอนำเสนอทังไตรหัวกัดบาชา90องศาสุดประหยัดที่มาพร้อมกับเม็ดมีดมุมบวกรูปทรงสามเหลี่ยมความคมสูงด้วยโครงสร้างเม็ดมีดที่มีความเที่ยงตรงสูงทำให้ได้ผนังชิ้นงานที่มีคุณภาพและผิวชิ้นงานที่ดีไร้ซึ่งรอยต่อในการตัดเฉือนหัวกัดสามารถกัดงานลาดเอียงได้ง่ายต่อการขุดร่องทำพ็อกเก็ตทังไตรทำให้งานกัดเป็นไปอย่างง่ายดายภายใต้เงื่อนไขการตัดเฉือนที่สูงอีกทั้งยังลดการสะท้านลดแรงตัดเฉือนและช่วยให้ได้คุณภาพผิวชิ้นงานที่ดีขึ้นเม็ดมีดทังไตรเป็นเม็ดมีดมุมบวกที่มีความคมสูงทำให้สามารถทำงานร่วมกับหัวต่อเพิ่มความยาวพิเศษได้เหมาะสำหรับงานกัดที่ระยะกินลึกสูงหรืองานกัดหยาบเม็ดมีดหน้าลาย NMJ มีลักษณะคมตัดคล้ายใบเลื่อยช่วยลดแรงสะท้านในงานกัดหยาบสำหรับกลุ่มวัสดุที่ยากต่อการตัดเฉือนเพิ่มพลังการผลิตและเพิ่มผลิตผลให้สูงบรรลุเป้าหมายการผลิตด้วยหัวกัดรุ่นใหม่ทังไตรทังไตรเทรดผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ของทังกะลอยทังไตรเทรดหัวกัดหยาบระยะกินลึกสูงหรือหัวกัดแบบฝักข้าวโพดเม็ดมีดหน้าลาย NMJ 3 คมตัดรูปทรงสมมาตรมีการออกแบบขอบคมตัดคล้ายใบเลื่อยส่วนโค้งของขอบคมตัดที่คล้ายใบเลื่อยช่วยฉีกเศษให้เป็นชิ้นเล็กๆและช่วยกำจัดแรงสะท้านภายใต้เงื่อนไขการตัดเฉือนที่สูงได้หัวกัดหยาบทังไตรเทรดเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับงานกัดที่ระยะกินลึกสูงสามารถกัดงานได้เสถียรและช่วยลดแรงสะท้านขณะตัดเฉือนเม็ดมีดหน้าลาย MJ คมตัดตรงสำหรับงานเก็บผิวละเอียดทังไตรเทรดคือทางออกสำหรับการกัดงานวัสดุที่ยากต่อการตัดเฉือนในอุตสาหกรรมอากาศยานเพิ่มพลังการผลิตและเพิ่มผลิตผลให้สูงบรรลุเป้าหมายการผลิตด้วยหัวกัดรุ่นใหม่ทังไตรเทรดทังฟอสเล็กผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ของทังกะลอยทังฟอสเล็กเป็นหัวกัดขนาดเล็กที่มาพร้อมกับเม็ดมีดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีการออกแบบบานั่งเม็ดมีดให้เป็นรูปทรงตัววีที่ตัวด้ามมีการออกแบบให้มีความแข็งแรงสูงสามารถทำงานได้แม่นยำและเที่ยงตรงแม้ในการกัดงานที่ต้องใช้ดอกกัดขนาดเล็กเม็ดมีดถูกจับยึดอย่างแข็งแรงด้วยบานั่งของเม็ดมีดที่มีรูปทรงตัววีทำให้ไม่เกิดการเคลื่อนตัวของเม็ดมีดขณะกัดงานเม็ดมีดของทังฟอสเล็กมีความคมสูงเหมาะกับการกัดบาดฉาก90องศาและด้วยมุมคลายเศษที่กว้างทำให้การตัดเฉือนเป็นไปอย่างราบเรียบและง่ายได้สามารถกัดงานที่เป็นผนังได้อย่างเที่ยงตรงได้คุณภาพผิวที่ดีและเกิดรอยต่อการตัดเฉือนน้อยที่สุดอีกทั้งยังสามารถกัดงานลาดเอียงเพื่อทำร่องพ็อกเก็ตได้เพิ่มพลังการผลิตและเพิ่มผลิตผลให้สูงบรรลุเป้าหมายการผลิตด้วยหัวกัดรุ่นใหม่ทังฟอสเล็กบอลฟินิชโนสบอลฟินิชโนสคือทางออกของทังกะลอยสำหรับงานเก็บผิวละเอียดในการกัดขึ้นรูปชิ้นงานที่ต้องการความเที่ยงตรงสูงด้วยเม็ดมีดรัศมีขอบคมตัดที่คมและแม่นยำช่วยในการกัดขึ้นรูปแบบ3มิติพร้อมกับคุณภาพผิวที่มีความละเอียดสูงเหมาะสมอย่างมากในงานอุตสาหกรรมแม่พิมพ์เม็ดมีดรูปทรงที่ไม่สมมาตรและมีพื้นผิวสัมผัสกว้างช่วยให้เม็ดมีดถูกล็อกอย่างแนบแน่นหัวกัดฉากมาพร้อมกับรัศมีคมตัดที่เหมาะสมกับงานกัดเก็บละเอียดและงานเก็บละเอียดปานกลางในงานกัดบ่าฉากงานกัดวนลงในแนวดิ่งขวานเก็บผิวละเอียดและงานกัดลงในแนวดิ่งเพิ่มพลังการผลิตและเพิ่มผลิตผลให้สูงบรรลุเป้าหมายการผลิตด้วยหัวกัดรุ่นใหม่บอลฟินิชโนสดูมินิมิลเม็ดมีดออกแบบพิเศษสำหรับงานกัดในอุตสาหกรรมแม่พิมพ์เม็ดมีดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว6คมตัดโครงสร้างเม็ดมีดมีการบิดตัวเพื่อได้คมตัดที่มีความคมสูงการออกแบบรูปทรงเม็ดมีดมีส่วนช่วยในการจับยึดเม็ดมีดเพื่อความเสถียรขณะตัดเฉือนหัวกัดดูมินิมิลสามารถกัดงานขึ้นรูปภายนอกงานกัดปาดหน้าและงานกัดในแนวดิ่ง
หัวกัดดูมินิมิวมีพร้อมทั้งชนิดโมดูล่าที่มีระบบเชื่อมต่อด้วยเกลียวสามารถประกอบเข้ากับด้ามมีดของทางเฟกที่หลากหลายได้เพิ่มพลังการผลิตและเพิ่มผลิตผลให้สูงบรรลุเป้าหมายการผลิตด้วยหัวกัดรุ่นใหม่ดูมินิมิวดูทวิสบอลหัวกัดดูทวิสบอลคือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับงานกัดขึ้นรูปเม็ดมีด4คมตัดที่มีโครงสร้างแบบบิดตัวมาพร้อมกับรัศมีคมตัด120องศาบานั่งเม็ดมีดมีลักษณะที่เรียบแบบบิดโค้งช่วยการจับยึดเม็ดมีดมีความแม่นยำและมีความเสถียรสูงคมตัดที่บิดตัวและมุมคายเศษที่มีความคมสูงส่งผลให้การตัดเฉือนเป็นไปอย่างง่ายดายและยังช่วยม้วนเศษได้เป็นอย่างดีหัวกัดสามารถกัดงานได้ทั้งงานปาดหน้างานกัดเส้าร่องงานกัดในแนวดิ่งและงานกัดบาฉากเม็ดมีดหน้าลาย HJ สำหรับงานกัดอัตราป้อนสูงสามารถใช้อัตราป้อนได้ถึง 1.5 มิลลิเมตรต่อฟันในงานกัดเส้าร่องงานกัดลาดเอียงและงานกัดพ็อกเก็ตเพิ่มพลังการผลิตและเพิ่มผลิตผลให้สูงบรรลุเป้าหมายการผลิตด้วยหัวกัดรุ่นใหม่ดูทวิสบอลดูฟีดผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ของทางกลอยดูฟีดคือหัวกัดอัตราป้อนสูงเพื่อเพิ่มพลังการผลิตในงานกัดปาดหน้าเม็ดมีขนาด 0.6 มี4คมตัดมาพร้อมกับมุมคายเศษที่กว้างและมีความคมสูงช่วยลดแรงในการตัดเฉือนหัวกัดดูฟีดสามารถทำงานที่ระยะจับยึดยาวด้วยอัตราป้อนสูงปราศจากแรงสะท้านส่งผลให้การตัดเฉือนเป็นไปอย่างง่ายดายเพียงแค่ประกอบเม็ดมีดไวเปอร์1เม็ดเข้ากับหัวกัดสำหรับงานที่ต้องการความเรียบผิวที่ดีขึ้นเม็ดมีดขนาด 0.3 ใช้กับหัวกัดขนาดเล็กเพื่อการทำงานในพื้นที่แคบและยากในการเข้าถึงหัวกัดถูกออกแบบให้ใส่เม็ดมีดได้จำนวนมากทำให้เครื่องจักรเดินด้วยอัตราป้อนที่สูงได้และช่วยให้การทำงานเสร็จได้อย่างรวดเร็วเพิ่มพลังการผลิตและเพิ่มผลิตผลให้สูงบรรลุเป้าหมายการผลิตด้วยหัวกัดรุ่นใหม่ดูฟีดมิลควอดฟีดผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ของทางกลอยมิลควอดฟีดคือหัวกัดปาดหน้าอัตราป้อนสูงมาพร้อมกับเม็ดมีด4คมตัดขอบคมตัดมีลักษณะโค้งเว้าส่งผลให้งานกัดหนักนั้นเป็นไปอย่างง่ายดายหัวปาดหน้าอัตราป้อนสูงนี้มาพร้อมกับรูอากาศช่วยระบายเศษซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการคายเศษและควบคุมทิศทางการไหลของเศษได้ดีหลีกเลี่ยงการตัดซ้ำที่อาจเกิดจากเศษเม็ดมีดที่แข็งแรงมีการออกแบบบานั่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวส่งผลให้การจับยึดเม็ดมีดมีความเสถียรสูงขณะกัดงานหนักเพิ่มพลังการผลิตและเพิ่มผลิตผลให้สูงบรรลุเป้าหมายการผลิตด้วยหัวกัดรุ่นใหม่มิลควอดฟีดดูทริปเปิลมิลหัวกัดดูทริปเปิลมิลคือหัวกัดที่ถูกออกแบบสำหรับงานกัดปาดหน้าทั่วไปใช้งานได้กับวัสดุที่หลากหลายโดดเด่นในเรื่องการลดต้นทุนหัวกัดมีลักษณะของบานั่งเม็ดมีดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพื่อการจับยึดที่แข็งแรงและมั่นคงช่วยยืดอายุการใช้งานของเม็ดมีดหัวกัดเดียวสามารถจับยึดเม็ดมีดได้ถึง3แบบสี่เหลี่ยมแปดเหลี่ยมและเม็ดกลมสำหรับงานกัดที่ระยะกินลึกสูงเม็ดมีดสี่เหลี่ยมที่มาพร้อมกับ8คมตัดเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดขอบคมตัดที่เว้าของเม็ดมีดช่วยม้วนเศษได้เป็นอย่างดีทำให้การคายเศษเป็นไปอย่างง่ายดายเม็ดมีด8เหลี่ยมใช้ได้ถึง16คมตัดสำหรับงานกัดปาดหน้าทั่วไปโดดเด่นเรื่องการประหยัดต้นทุนและเม็ดมีดกลมที่มาพร้อมกับ8คมตัดสำหรับการกัดชิ้นงานที่มีลักษณะขอบโค้งและงานกัดด้านข้างเม็ดมีดมีมุมคายเศษที่กว้างและมีความคมสูงสามารถตัดเฉือนที่ระยะกินลึกสูงได้พร้อมกับการม้วนเศษที่ดีและยังสามารถกัดงานด้วยอัตราป้อนสูงได้อีกด้วยเพิ่มพลังการผลิตและเพิ่มผลิตผลให้สูงบรรลุเป้าหมายการผลิตด้วยหัวกัดรุ่นใหม่ดูทริปเปิลมิลดูฟอสไตรผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ของทางกลอยดูฟอสไตรหัวกัดบาฉาก90องศาที่มาพร้อมกับเม็ดมีดมุมบวกสุดประหยัดที่ใช้ได้2ด้าน6คมตัดแบบเว้าและมุมคายเศษที่มีความคมสูงช่วยให้เศษม้วนเป็นรูปทรงกระบอกทำให้การคายเศษเป็นไปอย่างง่ายดายและหลีกเลี่ยงการตัดซ้ำที่อาจเกิดขึ้นจากเศษหัวกัดดูฟอสไตรสามารถกัดกันบาฉาก90องศาได้ที่ระยะกินลึกสูงและยังสามารถกัดงานเซ้าร่องเต็มหน้าได้อีกด้วยเม็ดมีดไวเปอร์ถูกออกแบบมาเพื่อการกวาดผิวช่วยให้ได้ผิวชิ้นงานที่ดีกว่าในงานเก็บละเอียด
เม็ดมีดคมตัดคล้ายใบเลื่อยสามารถใช้ได้กับหัวกัดเดียวกันเหมาะกับงานที่ต้องใช้ระยะจับยึดยาวการตัดเศษเป็นชิ้นเล็กๆนั้นช่วยลดแรงในการตัดเฉือนและลดการสะท้านได้อีกด้วยเพิ่มพลังการผลิตและเพิ่มผลิตผลให้สูงบรรลุเป้าหมายการผลิตด้วยหัวกัดรุ่นใหม่ดูฟอสไตรปฏิบัติการเพิ่มพลังการผลิตของคุณด้วยผลิตภัณฑ์งานกัดรุ่นใหม่ล่าสุดของทังกะลอยทั้ง G-Force Mill